เราตั้งขบวนออกเดินทางกันประมาณ8 โมงกว่าๆรถของหัวหน้าเผ่าซ่อมเปลี่ยนตูดไดตั้งแต่เมื่อวานรวมทั้งเอาแบตออกมาชาร์จใหม่จนเต็มแล้วลองใช้งานกันวันนี้เดี๋ยวก็รู้ว่าจะหมูหรือจ่าเราตั้งธงกันเอาไว้ที่ปั๊มแวะมาเติมน้ำมันกันเอาไว้ให้เต็มถังเพราะกว่าจะจอดกันครั้งต่อไปก็น่าจะอีกสัก80-90 กิโลหรืออาจจะมากกว่า100 โลก็ได้ในบางครั้งที่ยังหาปั๊มกันไม่เจอการที่เติมน้ำมันเต็มถังกันเอาไว้ก็เพื่อที่จะได้ไปหมดพร้อมๆกันเพราะอัตราการกินน้ำมันไม่หนีกันไปกว่ากันสักเท่าไหร่ทำให้ง่ายต่อการกะระยะทางในการวิ่งแต่ละครั้งและอีกอย่างสำหรับรถโบราณการที่จะหวดกันยาวๆเหมือนกับพวกรถใหม่ๆคงไม่ใช่เรื่องที่ดีที่เราจะทำกันมันคงจะต้องมีช่วงให้พักกันมากสักหน่อยกับรถที่มีอายุร่วมๆจะ100 ปีที่ขี่กันมาขนาดนี้ได้ก็อย่าไปทรมานพวกเขามากกันนักเลยกับเช้าวันจันทร์ก็คงเหมือนกันกับเมืองใหญ่ๆทุกที่ที่มีรถราวิ่งกันขวักไขว่อยู่เต็มถนนคงจะเป็นปัญหาที่ไม่น่าจะมีทางแก้ไขได้ไอ้พวกเราก็ได้แต่ทำใจขี่ตามๆกันไปอย่าให้พัดหลงกันแล้วกันอาศัยว่าไปกันช้าหน่อยมันคอยมองหลังกันอยู่เสมอยิ่งถ้าเจอทางเลี้ยวทางแยกหรือไฟแดงก็ยิ่งต้องคอยระวังเกาะปีนังถือว่ามีความสำคัญมากสำหรับรัฐปีนังของมาเลเซียตั้งอยู่ในคาบสมุทรมาลากานอกชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของคาบสมุทรมาเลเซียแต่เขาก็ได้มีการก่อสร้างสะพานเพื่อที่จะใช้ข้ามผ่านไปยังแผ่นดินใหญ่เชื่อมเอาไว้ถึง2 จุดแรกก็คือสะพานปีนังที่เราวิ่งข้ามกันมาแล้วเมื่อวันแรกที่ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นกันอยู่ไม่หายกับจุดที่2ที่เรากำลังจะเหยียบขึ้นไปอยู่นี้มีชื่อว่าสะพานสุลต่านอับดุลฮาลิมมูอาร์ตซัมชาสะพานข้ามท้องทะเลที่ยาวที่สุดในมาเลเซียและในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กับระยะทางเกือบ17 กิโลเฉพาะที่อยู่เหนือน้ำทะเลหรือกับความยาวทั้งหมด24 กิโลเมตรต้องใช้เวลาก่อสร้างยาวนานกันถึง6 ปีเรามองเห็นเขาโครงของด่านที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงหน้ารู้ได้ทันทีเลยว่าเรามาถึงสุดสายปลายทางกิโลเมตรที่24กันซะแล้วยังไม่ทันจะได้หายมันมือกันเลยพอพวกเราวิ่งผ่านลอดใต้ซุ้มโค้งกันมาแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องซิ่งต่อกันบนถนนไฮเวย์ที่ก็ไม่ได้ทำให้ผิดหวังด้วยคุณภาพที่ยังคงเส้นคงวายังคงความเรียบเนียนสวยงามและปลอดภัยให้ได้ทำเวลากันอย่างเต็มที่แต่ก็แอบมีเรื่องให้ต้องสงสัยกับป้ายต่างๆในบ้านเขาที่ถึงจะเขียนด้วยภาษาฝรั่งแต่คำมันกลับเป็นภาษามาเลเซียไม่ได้มีภาษาอังกฤษกำกับเหมือนกับป้ายบ้านเราก็เลยงงว่าอ้าว
แล้วนักท่องเที่ยวเขาจะรู้เขาจะเข้าใจกันได้ยังไงหรือเขาจะไม่ได้เน้นนักท่องเที่ยวกันสักเท่าไหร่ก็แปลกดีเราต้องแวะจุดพักรถเพื่อเติมน้ำมันกันเหมือนเคยแต่ถึงจะไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นอะไรกันมากแล้วเรื่องของภาษาก็ยังคงเป็นอุปสรรคอยู่บ้างทางพวกเราน่ะไม่ได้เปลืองเรื่องภาษากันอยู่แล้วบางทีก็มีงงกันอยู่บ้างแต่ก็ยังเข้าใจกันน้ำมันเต็มถังครับน้องแล้วเราก็ออกมุ่งหน้าไปกันต่อทันทีเพราะว่าตอนนี้มันใกล้เที่ยงเข้าไปกันมากแล้วตามแผนของเราจะต้องไปฝากท้องกันที่เมืองอิโป้เมืองที่ชาวมาเลเซียต่างยกย่องให้เป็นศูนย์กลางของความอร่อยเพราะมีร้านอาหารเจ้าดังๆตั้งกันอยู่มากมายรอให้เราเข้าไปได้ลิ้มลองกันแต่วันนี้เราคงได้แค่แวะกินกลางวันกันเท่านั้นคงได้แค่อาศัยผ่านทางเพื่อจะได้ไปต่อยังคาเมรอนไฮแลนด์ซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางหลักของเราอย่างที่เคยบอกเอาไว้เมื่อคราวก่อนว่าขบวนรถโบราณมักจะถ่างออกเป็นกลุ่มย่อยๆเสมอเหมือนกับที่เรากำลังขี่กันอยู่ตอนนี้คือไม่ว่าจะมองหน้ามองหลังก็เหลือแค่เราอยู่คันเดียวขี่กันแบบเปลี่ยวๆเงาๆกันไปแต่ก็ไม่ได้กังวลขอให้ตรงไปเรื่อยๆอย่างเดียวเป็นใช้ได้คิดว่าถ้าไม่เจอใครจอดดักกันตามทางแยกก็อาจจะเจอจอดรอกันทั้งกลุ่มตรงจุดพักที่ไหนสักแห่งแน่ๆแค่ว่าจะตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกันตอนนี้ก็ได้แต่ขี่เพลินๆกันไปและในที่สุดพอหลุดทางด่านมาได้ก็เห็นพวกเรากลุ่มใหญ่ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็นชุดที่อยู่หน้าสุดแล้วมาจอดดักรอกันอยู่ก็เลยได้ถือโอกาสพักรอพวกกลุ่มหลังๆที่ก็ค่อยๆทยอยตามกันมากันจนครบพร้อมกับรถของหัวหน้าเผ่าที่ตอนนี้เข้าไปอยู่ในรถเซอร์วิสเป็นที่เรียบร้อยไปซะแล้วเนื่องจากยังมีปัญหาเรื่องระบบไฟเข้าใจว่าน่าจะต้องลองหาแบตเปลี่ยนใหม่กันอีกสักลูกเราเข้ามาถึงตัวเมืองอิโป้กันตอนเลยเที่ยงไปได้แค่นิดหน่อยถนนหนทางหรือตัวอาคารบ้านช่องที่นี่ออกจะดูเก่าๆเฉยๆสักหน่อยอารมณ์ว่าน่าจะเป็นแบบเมืองโบราณที่เขาตั้งใจจะเก็บเอาไว้ก็น่าจะคล้ายๆกับย่านชุมชนเมืองเก่าแถวๆบ้านเรา
เราขี่เลี้ยวเข้ามาในถนนย่านเมืองเก่าเหยาเท็จชินที่ตอนนี้เต็มไปด้วยร้านค้าจนหน้าตาไม่ค่อยจะดูเก่ากันสักเท่าไหร่แล้วก็ถึงเป้าหมายที่รอเราอยู่ตรงหน้าพอหาที่จอดรถได้เสร็จสับก็เจอพี่ๆคนไทยเดินเข้ามาส่งยิ้มต้อนรับทักทายพูดคุยถามไถ่กันไปมาด้วยความว่าพี่ๆเขาเพิ่งลงมาจากคาเมลอนกำลังจะไปต่อที่ปีนังกลายเป็นสวนทางกันเพราะที่นั่นเราก็เพิ่งจะจากมาแล้วเวลานี้ก็จะไปคาเมลอนพูดคุยกันได้สักพักก็ต้องขอตัวไปจัดการกับมื้อกลางวันกันที่นี่ข้าวมันไก่ลู่วองหลังจากได้เติมพลังอิ่มท้องกันเต็มที่แล้วพวกเราก็พร้อมที่จะออกเดินทางกันต่อกลุ่มคนสองล้อที่จะทิ้งรอยคราบสนิมเอาไว้บนเส้นทางไฮเวย์เราหลุดออกมาจากอิโป้น่าจะเกือบบ่าย2กับระยะทางที่เหลืออีกประมาณ90กิโลซึ่งจะเป็นทางบนภูเขาอยู่สัก 3-4 กิโลถือว่าสบายๆเผื่อว่าใช้เวลาสัก3ชั่วโมงก็แค่5โมงเย็นถึงที่พักกำลังดีเพราะไม่ค่อยอยากที่จะขี่ตอนมืดๆบนภูเขาต่างถิ่นกันสักเท่าไหร่พวกเราเข้าปั๊มกันอีกทีเพราะนอกจากจะต้องเติมน้ำมันกันแล้วเข้าใจเองว่านี่น่าจะเป็นปั๊มสุดท้ายก่อนที่จะได้วิ่งขึ้นเขาพวกเราทำเวลากันได้ดีขี่กันมาแค่ชั่วโมงนิดๆจะมีเจอรถติดกันก็แค่ช่วงแรกๆตอนที่ยังขี่กันอยู่ในเมืองหลังจากเติมน้ำมันแล้วเราก็แวะมาฟังทวินบอลซักซ้อมความเข้าใจกันอีกทีถึงที่พักของเรากับเส้นทางบนเขาที่กำลังรอเราอยู่แล้วก็ได้เวลาไต่เขากันสักที Carry your babe bound up tight like lips around the loop of your finger.
จริงๆแล้วคาเมลอนไฮแลนด์ไม่ได้หมายถึงแค่ภูเขานะเพราะตามชื่อแล้วคือจะต้องเป็นที่ราบสูงคาเมลอนแถมยังมีศักดิ์เป็นถึงอำเภอหนึ่งในรัฐปะหังที่กินพื้นที่700กว่าตารางกิโลเมตรแบ่งออกได้เป็น3อำเภอและยังอยู่สูงกว่าระดับน้ำทะเลมากกว่า800เมตรเลยทีเดียวถือได้ว่าเป็นพื้นที่ที่สูงที่สุดในมาเลเซียตะวันตกที่สามารถเดินทางไปได้ด้วยรถยนต์ส่วนชื่อคาเมลอนนี่ก็ถูกตั้งตามชื่อของนักสำรวจนักธรณีวิทยาชาวอังกฤษวิลเลียมคาเมลอนผู้ที่เข้ามาสำรวจเป็นคนแรกตั้งแต่ปี 1885 นู่นก่อนที่เราจะมาเคยมีคนบอกว่าให้ระวังถนนบนคาเมลอนเพราะค่อนข้างจะคดเคี้ยวแล้วก็ลาดชันแต่พอมาจริงๆแล้วก็อย่างที่เห็นทางบ้านเราถือว่ามีอันตรายและยังยากกว่าเยอะพูดมากไปเดี๋ยวก็เหมือนจะด่าถนนบ้านตัวเองเอาเป็นว่าที่นี่ทางดีขี่กันได้สนุกก็แล้วกันเราเพลิดเพลินกับวิวทั้งสองข้างทางที่คดเคี้ยวไปตามเหลี่ยมเขาให้ได้เข้าโค้งซ้ายทีขวาทีขี่กันไปไหลลื่นได้เรื่อยๆยาวๆไม่มีเบื่อกับเส้นทางแบบนี้ต่อให้ขี่กันทั้งวันก็ยังไหวแต่ก็เพลินอยู่ได้ไม่ทันจะเท่าไหร่พอหลุดโค้งมาได้ต้องยกคันเร่งขึ้นแทบไม่ทันตามที่เห็นโอ๊ตส่งสัญญาณให้เข้าจุดชมวิวอากาศที่ตรงนี้ถือว่าเย็นลงกว่าข้างล่างค่อนข้างมากเนื่องจากมีภูมิอากาศเป็นแบบป่าดิบชื้นโดยที่เวลากลางวันอยู่กันไม่เกิน25องศาส่วนช่วงเวลากลางคืนก็อาจต่ำได้กว่า9องศาเลยทีเดียวทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยตลอดทั้งปีของที่นี่อยู่ที่18องศาเซลเซียสและด้วยความที่มีอากาศเย็นตลอดทั้งปีแบบนี้ที่นี่จึงเหมาะกับการปลูกชาทำฟาร์มผักและแหล่งเพาะพันธุ์ไม้ดอกอีกมากมายรวมทั้งยังทำให้ที่นี่เป็นอีกหมุดหมายให้นักท่องเที่ยวต่างหลั่งไหลกันเข้ามาสัมผัสกับอากาศหนาวSamson driven to the temple and night birds digging till dawn. Freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but his mama says to walk on water, wander back home. Wander back home.อีกหนึ่งจุดที่จะพลาดไม่ได้เลยคือต้องจอดแวะถ่ายภาพกับป้ายตัวหนังสือใหญ่ริมถนน
ที่ก็ต้องยอมเสี่ยงกันอยู่สักหน่อยเพราะมีที่เหลือน้อยเสียเหลือเกินจากขอบถนนส่วนไอ้ป้ายข้างหลังก็บอกได้เลยว่าอ่านไม่ออกแต่ก็พอจะบอกได้ว่าน่าจะประมาณคาเมลอนไฮแลนด์ยินดีต้อนรับอะไรประมาณนั้นมั้งนะ Ain't nobody knows what a newborn holds, but it's Papa got my heart shaking, bristling, shaking like boom. Shaking like boom. Mary, carry my name, hoof marks hacked up, all I had to offer you. Looked all over this place, lost your portrait lately when the winter blew in. Like Harry and down, freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but a dollar says a lick that devil and do it alone. Do it alone. Do it alone. เนื่องจากเป็นที่ราบสูงขนาดใหญ่ที่แบ่งออกได้ถึง3ตำบลอย่างที่เคยว่าเอาไว้ทำให้ได้เห็นสิ่งปลูกสร้างและแหล่งชุมชนเล็กใหญ่แทรกไปกับแนวป่าไม้อยู่เป็นระยะดูแล้วก็ทำให้นึกถึงแหล่งท่องเที่ยวในบ้านเราอย่างภูทับเบิกหรืออะไรแบบนั้นที่ธรรมชาติจริงๆกำลังจะค่อยๆเลือนหายไปกลายเป็นความเจริญสมัยใหม่ที่เข้ามาแทนที่ซึ่งนี่มันก็คงเป็นเพราะการหลั่งไหลเข้ามาของคนจนต้องไปเบียดเบียนผืนป่าเพื่อเอามาทำเป็นที่อยู่อาศัยใช้หากิน Mary, carry your babe bound up tight like lips around the wimple. Your fingers over my face, blind-eyed Samson driven to the temple at night. Birds dig until dawn, freedom hangs like heaven over everyone. Ain't nobody knows what a newborn holds, but his mama says he'll walk on water and wander back home. Wander back home. Mary, carry your shame well past all those eyes across the avenue. Fish, hands running from rain. You know I'll do anything you want me to. Lamp, พอเราเข้าเขตชุมชนขนาดใหญ่มาได้ไม่นานรถของเหียนหน่อยเหมือนจะมีอาการอะไรแน่ๆเพราะเห็นค่อยๆชะลอแอบเข้าข้างทาง พวกเราก็เลยต้องหลบลงบ้างด้วยเหมือนกัน ถามไถ่กันไปได้ความมาว่าน็อตตูดใดมันคลาย ถ้าขืนไปต่อมีชิบหายกันแน่ ก็เลยต้องแวะลงข้างทางตรวจดูให้แน่ใจอีกทีว่าไม่ได้มีอาการอย่างอื่นอีก และด้วยความที่เครื่องยังร้อนอยู่ เลยทำให้แก้ไขกันไม่ได้ง่ายๆ และก็ต้องใช้เครื่องมือจากรถเซอร์วิสที่จอดเลยไปข้างหน้าทำให้ต้องใช้เวลากันอีกนิดหน่อย แต่ก็ถือว่าเล็กน้อย แล้วก็ไปกันต่อ พ
กันมาเพลินๆเจอเหียหน่อยโบกอยู่ข้างทางอย่างไม่ทันตั้งตัวทำให้ต้องขี่เลยไปจอดข้างหน้าแต่พอหันกลับมาเห็นเหียหน่อยขี่ย้อนกลับลงไปหายจ้อย ฮะไอ้หน่อยป่ะ แล้วก็สวนลงไปแล้วเขาก็ไม่จอดไม่หายเหี้ยอะไรเลย อ้าวอะไร ก่อนอะไรก่อนไอ้เหี้ยแล้วไปคนเดียว ตรงที่รถออกมาไม่มีลืมของไม่เลย มันก็บอกกูนึกว่ามันจะจอดแต่กูเลยไปแล้ว เราก็ตกใจนึกว่ารถเป็นอะไร ก็เห็นมันบอกแต่ทำไมไม่จอดวะ ต้องเปลี่ยนยาแม่งนะ เปลี่ยนยา งั้นเดี๋ยวกูล้อขึ้นไปก่อน เดี๋ยว เพราะเดี๋ยว ขึ้นเลยพี่ ให้ปาล์มไปกินในนอติสิกของบอล เออ เดี๋ยวมันปวดหัวกำเริบ ขึ้นไปก่อนเดี๋ยวล้อไปเรื่อย ยังไม่ทันที่เราจะได้ออกตัวรถของเหียก็อัดผ่านกันไปหายจ้อยกันอีกทีเพราะต่อจากนี้ก็ขี่ไม่ทันเหียหน่อยกันอีกเลยๆเร็ว ยูเทิร์นไปทำไม ไปไล่ล่อมาเหรอ ไปซื้อฟ้าถังให้ อ๋อ ได้ครับต้องใช้ครีมปิดเอา ใจ บนทำไมอาวัด นี่ ไม่รอเลย ไอ้ร้านตัดเครื่องตัดหญ้าใช่ไหม กูเดียวไปซื้อกูโดนด่าสะบานเลย แล้วพี่นี่เขา ก็มึงไม่เสือกบอกคันนะไอ้ห่า พ่อก็บอกแค่นี้บอกเลย ก็พี่แล้วพี่นี่ก็จอด กันจอดไป ไอ้ ดิ เหี้ยกูก็จอดกูก็นึกมึงเป็นอะไร จอด แล้วจะเจาะรูเนี่ย ไม่ต้องจอดใครแล้วกูเลยโดน เก็บมากี่บาท 20 20 เหรียญ ผมบอกกู20 สรุปคือวนกลับไปซื้อฝาถังน้ำมันให้กับวัดที่เพิ่งหล่นหายไปเมื่อตอนขามา เรียกว่างานนี้มงลงคนดีสีไฮเวย์กันไปอย่างไร้ข้อกังขาพอเสร็จจากเรื่องของจิตอาสาแล้วก็ต้องวกกลับมารอดูชะตากรรมรถหัวหน้าเผ่าของพวกเราว่าจะต้องเอายังไงกันต่อไปในไฮเวย์ออกไซด์ป่วนมาเลเซียวันที่ 4